หลวงปู่มั่นมีเมตตาแนะนำหน้า151วันหนึ่งขณะที่หลวงพ่อสายทองภาวนาด้วยความเพียรที่เป็นปกติขณะภาวนานั้นได้นิมิตเห็นรูปกายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านมาพบในครั้งนี้ท่านได้เมตตามาแสดงธรรมในเรื่องมรรคผลต่างๆให้หลวงพ่อสายทองได้รับทราบเพื่อนำไปอบรมจิตภาวนาจนเป็นที่พอเข้าใจทราบถึงปฏิปทาวิถีแห่งจิตที่ควรดำเนินและก่อนนิมิตครั้งนี้จะหายไปหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เมตตาบอกทางให้ทราบของเก่าของท่านอยู่บนภูอย่ามัวมาหาแถวนี้เลยในจิตหลวงพ่อสายทองนั้นมิได้คิดมุ่งหาวัตถุสิ่งใดๆนอกจากหาโมฆะธรรมแห่งจิตหลุดพ้นอันเป็นแดนจุดหมายปลายทางแห่งการเดินอยู่ในเพศพรหมจรรย์ระลึกถึงคุณเมตตาด้วยความอัศจรรย์เหตุใดหนอหลวงปู่จึงมาเทศให้ฟังเช่นนี้หนอหลวงพ่อสายทองพิจารณาในสิ่งที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตแนะนำเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าในมรรคผลแต่ก็ยังไม่ทราบว่าภูเขาที่ว่านั้นสถานที่เก่าของตนนั้นอยู่ที่ใดเมื่อรู้ปลายทางแต่ต้นทางที่จะเดินจากนี้เพื่อแสวงหาสถานที่ตามที่หลวงปู่มั่นเมตตาแนะนำนั้นจำต้องหาจุดเริ่มต้นต่อไปป่าดงพงไพรเมื่อ30กว่าปีที่แล้วยังมีสัตว์อาศัยอยู่ตามป่าเขาจำนวนมากมายครั้งนั้นหลวงพ่อสายทองบำเพ็ญอยู่ในป่าเพียงรูปเดียวใกล้หนองน้ำขณะนั้นพลันได้ยินเสียงแปรนเป็นเสียงช้างป่าร้องลั่นพงไพรขณะที่พากันลงมาดื่มน้ำในห้วยหนองใกล้ๆกับบริเวณที่หลวงพ่อสายทองปักกรดภาวนาเมื่อรู้ตัวว่าอาจมีภัยเข้ามาถึงตัวหลวงพ่อสายทองจึงตั้งสติบอกตนเองให้รับรู้เราเองจะไปไล่ไปว่าสัตว์เหล่านี้ให้หนีไปก็ไม่ได้เราเองจะวิ่งหนีออกจากที่นี่ก็ไม่ได้พิจารณาถึงสภาวะแวดล้อมที่อาศัยจะหนีช้างป่าหรือสู้ช้างป่าก็ไม่ได้เพราะด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตและมีจำนวนมากช้างเหล่านั้นจะเข้ามาทำร้ายจึงได้พิจารณาตัดอะไรตัดความรู้สึกต่างๆลงตายเป็นตายหากเราเคยมีกรรมต่อกันก็ถือว่าชดใช้กรรมต่อกันจากนั้นจึงรวบรวมสติตั้งจิตมั่นอยู่ในกายนั่งภาวนาบำเพ็ญนะครับเราจะนั่งดูมันอยู่อย่างนี้คันจะวิ่งหนีก็จะต้องตายอยู่วันยังค่ำแล้วเราจะหนีไปไหนหนีไปทำไมเราเองคงหนีความตายไม่ได้ไม่ตายวันนี้วันหน้าก็ต้องตายอยู่ดีหลวงพ่อสายทองพิจารณาจิตยนต์เข้ามาสงบนิ่งในกายตนนั่งภาวนายังจิตลงสู่ฐานไม่ส่งอารมณ์ออกข้างนอกไม่ใส่ใจในการที่ล่วงเลยจิตสงบนิ่งเมื่อจิตถอนออกมาร่างกายหลวงพ่อสายทองก็ยังอยู่เป็นปกติไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายใดๆมองดูช้างก็ไม่พบเพราะช้างเหล่านั้นเนี่ยได้พากันกลับแยกย้ายไปหากินตามวิธีของตนต่อไปสารตายหายด้วยธรรมโอสถจากนั้นหลวงพ่อสายทองจึงได้ลาสถานที่ภูมิเทพเทวดาและเพื่อนสหมิตรทั้งหลายที่ร่วมสุขทุกข์มาด้วยกันออกเดินทางธุดงค์ต่อไปจนมาถึงเทือกเขาถ้ำไฮในเขตตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารธุดงค์ขึ้นไปพักบนยอดภูเขาบำเพ็ญพักภาวนาอยู่รูปเดียวนับตั้งแต่ที่หลวงพ่อสายทองได้หนีออกบวชและไม่เคยได้แจ้งข่าวสารใดๆให้ญาติมิตรพี่น้องรับรู้ใดๆจากเหตุการณ์ที่ชีวิตเจอวิกฤตอย่างทุกข์สาหัสเพราะความดิ้นรนทำมาหากินด้วยสัมมาอาชีพแต่กลับต้องถูกวิบากกรรมแต่หนหลังติดตามส่งผลจึงตัดสินใจออกบวชโดยที่ทางบ้านไม่ทราบข่าวคราวใดๆเลยนานหลายปีไม่ทราบว่าไปอยู่ในสถานที่ใดเป็นตายร้ายดีแต่ประการใดญาติคิดว่าหลวงพ่อสายทองนั้นตายไปแล้วจึงได้ทำบุญและอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ขณะที่หลวงพ่อสายทองภาวนาอยู่นั้นก็ได้มองเห็นสิ่งเข้าของที่ญาติอุทิศมาให้ขณะนั้นหลวงพ่อสายทองได้มาบำเพ็ญอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารณถ้ำฝ่ามือแดงในเขตภูจอก้อจังหวัดมุกดาหารเป็นถ้ำที่สูงชันภายในสถานที่แห่งนี้จะมีภาพเขียนประวัติศาสตร์ของคนยุคก่อนเขียนไว้ตามผนังถ้ำแม่อรุณน้องสาวของหลวงพ่อสายทองได้เล่าถึงประสบการณ์ในครั้งนั้นให้ทราบว่าครั้งนั้นมีพ่อใหญ่หลั่นท่านเป็นมักนายกวัดท่านอยู่แถวภูจอก้อได้แอบสอบถามข้อมูลต่างๆจากหลวงพ่อสายทองว่าท่านเป็นใครมาจากที่ไหนบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ใดพ่อแม่ชื่ออะไรเพราะช่วงนั้นพ่อใหญ่หลั่นสังเกตเห็นว่าสายตาข้างหนึ่งของท่านฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นจึงสงสารท่านอยากให้พ่อแม่ญาติพี่น้องได้พากันมาหาจึงได้แอบมาส่งข่าวคราวของหลวงพ่อสายทองให้ทางบ้านญาติพี่น้องได้รับทราบพระอาจารย์ท่านตามองไม่ค่อยเห็นทางไม่มีเงินซื้อแว่นตา
ให้พากันมาหาท่านด้วยพอทราบข่าวดังนั้นพี่น้องพ่อแม่จึงได้จ้างรถยนต์เสียค่ารถคนละ50 บาทไปตามหาโดยมีพ่อใหญ่หลันนำทางจนได้ไปพบท่านอยู่ที่ถ้ำสูงๆอยู่ในเขาภูจอก้อจังหวัดมุกดาหารจึงได้เรียรายเงินกันให้ท่านคนละ50 บาทคนละ10 บาทเพราะไม่ค่อยมีเงินกันส่วนพ่อพูดให้ท่าน100ไว้ใช้จ่ายเป็นค่าตัดแว่นตานั่นแหละเป็นครั้งแรกที่ได้ทราบข่าวท่านว่าท่านอยู่ที่ไหนอย่างไรพอญาติพี่น้องรู้ข่าวท่านก็หนีไปอยู่ที่อื่นนับตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครรู้ข่าวท่านอีกเลยนั้นคือคำบอกเล่าของแม่รุนน้องสาวของหลวงพ่อสายทองเล่าให้ทราบถึงเรื่องราวที่ล่วงมาในครั้งนี้จนถึงฤดูเข้าพรรษามาถึงจึงได้อธิษฐานจำพรรษาเพียงลำพังรูปเดียวและในพรรษานี้เองหลวงพ่อสายทองได้ล้มป่วยเป็นไข้มาลาเรียอยู่บนยอดเขายูกยาก็ไม่มีชั้นมีอาการไข้ได้10 กว่าวันสภาพร่างกายบริเวณปากออกร้อนปากเปื่อยปากแห้งคอแห้งหิวกระหายศีรษะปวดทุกข์ทรมานจนแทบจะระเบิดออกมาเป็นเสียงให้กระจายแตกออกมาต่อหน้าต่อตาเสียให้ได้อย่างนั้นนี่มันถึงคราวของเราอีกแล้วหรือถ้าถึงคราวจริงๆเราก็ไม่ได้เสียดายร่างกายหรอกหลวงพ่อสายทองบอกตนเองพร้อมกับได้จัดเตรียมตัวตายด้วยการพิจารณาดูความเป็นความตายอาการปวดศีรษะยังคงทุกข์ทรมานแทบระเบิดรอมร่อทุกขเวทนาด้วยพิษไข้มาลาเรียช่างทรมานยิ่งนักทนสู้ดูกับเวทนาปวดศีรษะจนแทบระเบิดจนถึงที่สุดของความทุกข์ทรมานจากนั้นความเจ็บปวดทรมานศีรษะก็ค่อยๆเบาบางลงไปแต่อาการความปวดทุกขเวทนาทรมานได้ย้ายที่เปลี่ยนมาลุกลามลงมาปรากฏที่ท้องแทนมีอาการปวดท้องขึ้นจึงได้เดินเข้าห้องน้ำในขณะที่นั่งอยู่ในห้องน้ำนั่นเองนั่งอยู่นิ่งๆตามปกติของท่าร่างกายที่ขับถ่ายหัวก็ทิ่มลงพื้นหัวหมุนติ้วๆวิงเวียนศีรษะเมื่อได้สติหลวงพ่อสายทองจึงค่อยๆคลานพาร่างกายที่ทนทุกข์ทรมานอยู่นั้นคลานเข้าไปในกรดลืมตาแทบลืมไม่ขึ้นศีรษะวิงเวียนเหมือนดังโลกหมุนรอบศีรษะจะลงไปบิณฑบาตก็ไปไม่ได้ต่อมาญาติโยมทราบข่าวเนี่ยจึงขึ้นมาถามข่าวคราวต่างสอบถามกันตายหรือยังอาจารย์หรืออาจารย์ตายแล้วล่ะสิญาติโยมส่งเสียงสอบถามกันเมื่อเห็นสภาพร่างกายหลวงพ่อสายทองที่นอนนิ่งมองดูด้วยความสงสารต่างพากันน้ำตาคลอร้องไห้สะอื้นภาพที่ญาติโยมเห็นหลวงพ่อสายทองนั้นนอนเหยียดแขนขานอนนิ่งอยู่ในกรดญาติโยมเข้าไปสังเกตร่างกายหลวงพ่อสายทองจึงทราบว่าท่านยังไม่ตายนี่นะจึงได้ช่วยกันปรนนิบัตินำข้าวปลาอาหารมาถวายถึงที่พักท่านหลวงพ่อสายทองจึงได้ฉันอาหารฉลองสรัทธาแก่ญาติโยมและท่านได้สั่งย้ำกำชับกายตนเองให้ทีเดียวนะอาหารวันนี้10 วันผ่านไปที่หลวงพ่อสายทองได้เร่งบำเพ็ญอดอาหารวันนี้จึงผ่อนคลายทาตุขันธ์ให้ได้พักผ่อนเมื่อถึงเวลาออกบิณฑบาตจึงได้เดินลงมารับบิณฑบาตจากญาติโยมในหมู่บ้านที่อยู่เชิงเขาอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตนั้นส่วนใหญ่จะเป็นปลาเนื่องเพราะแถบนั้นอยู่ใกล้แม่น้ำโขงที่มีอาหารมากคือชาวบ้านไปหากินตามลำน้ำโขงแล้วได้แบ่งอาหารถวายคือปลาหลวงพ่อสายทองได้บิณฑบาตอาหารมาจนเต็มบาตรร่างกายนั้นยังไม่แข็งแรงนักบ่าต้องสะพายบาตรที่เต็มไปด้วยอาหารเดินขึ้นไปบนภูเขาเมื่อได้ลงมือฉันอาหารปรากฏว่าร่างกายนั้นกลับสนองโดยไม่ยอมรับอาหารใดๆกลับมีรู้สึกเจ็บปวดขึ้นที่บริเวณหน้าอกแน่นขึ้นมาจิตหลวงพ่อสายทองจึงได้คิดถึงความตายหากเราจะตายตรงนี้มันตายอยู่ต่ำเกินไปต้องขึ้นไปตายที่ข้างบนจากนั้นจึงได้เดินไต่ขึ้นไปบนยอดเขาของถ้ำไฮที่สูงขึ้นไปตรงบริเวณนั้นจะมีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์อายุหลายพันปีเขียนรูปเรื่องราวต่างๆตามผนังถ้ำจิตหลวงพ่อสายทองบอกกับตนเองหากเราตายก็ต้องมาตายข้างบนนี้หากตายแล้วก็ไม่มีใครเห็นหรอกตายไปแล้วก็ให้หนอนมันมาเจาะช้อนใช้กินเป็นอาหารซะและเหล่าแมลงวันก็จะมาพิสูจน์ร่างกายเราเองสัจจะคือตัวกำหนดเพื่อพิสูจน์ความจริงหลวงพ่อสายทองจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานหากอาการโรคที่เราเป็นอยู่นี้ไม่หายเราจะไม่ลงไปชั้นอาหารเด็ดขาดจะกี่วันกี่คืนก็ช่างมันร่างกายมันจะแห้งเหมือนกบก็ช่างหากโรคนี้ไม่หายก็ไม่ลงไปบิณฑบาตจึงได้กำหนดจิตพิจารณาจิตเอาอย่างนั้นหรือเอาอย่างนั้นแหละหลวงพ่อสายทองจึงได้มาพิจารณาธรรมในองค์ภาวนาเพื่อการรู้แจ้งแทงตลอดในหลักธรรมกองสังขารอาการป่วยไข้มาลาเรียยังไม่หายขาดยาก็ไม่มีชั้นปวดทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสอยู่นานวันจึงบอกตัวเองหากเราจะตายก็ขอตายในที่เย็นๆซะเถอะ
ในบริเวณเทือกเขานั้นมีแอ่งน้ำบ่อหนึ่งมีน้ำสูงพอประมาณซึ่งก่อนหน้านั้นหลวงพ่อสายทองเนี่ยได้ยินคำเตือนว่าใครเป็นโรคนี้ห้ามอาบน้ำเด็ดขาดมิฉะนั้นอาจตายได้ทันทีด้วยจริตของหลวงพ่อสายทองชอบการบำเพ็ญแบบหักไม้ใส่คมมีดโดยไม่คำนึงความเป็นตายร้ายดีหลวงพ่อสายทองจึงตัดสินใจด้วยการลงไปนั่งภาวนาอยู่ในแอ่งน้ำนั้นปรากฏว่าระดับน้ำสูงระดับปลายคางพอดีหากก้มลงก็จะถึงผิวน้ำพอดีจะทำให้ไม่มีอากาศหายใจเข้าไปนั่งภาวนาในแอ่งน้ำตั้งแต่10 โมงเช้านั่งสมาธิแช่อยู่ในน้ำอยู่อย่างนั้นการป่วยด้วยโรคมาลาเรียครั้งนี้หลวงพ่อสายทองจะหาหยูกยาอะไรก็ไม่มีจึงคิดได้ว่าเอายาที่ไหนมารักษามันก็คงไม่หายเอายาที่เราหาอยู่ทุกวันนั้นก็คือธรรมโอสถจากนั้นจึงตกลงปลงใจตั้งสัจจะนั่งสมาธิในขณะที่ปฏิบัตินั้นกำหนดจดจ่อเร่งสติเข้าอย่างเต็มที่เร่งสมาธิเข้าอย่างเต็มที่พิจารณาโรคมันอยู่ตรงไหนมุมใดของร่างกายพิจารณาจนละเอียดถ้วนถี่เมื่อพิจารณาธาตุขันธ์ส่วนต่างๆจนละเอียดถี่ถ้วนด้วยสติปัญญาที่คล่องตัวเลือดลมที่เหือดแห้งไปก็กลับไหลเวียนผ่านส่วนต่างๆของร่างกายโดยสะดวกทั่วถึงปฏิบัติเป็นไปแบบสละตายไม่อาลัยในชีวิตจนถึงเวลาประมาณ2 ทุ่มครั้นพอจิตถอนตัวขึ้นมาปรากฏว่าอาการไข้มาลาเรียและอาการปวดต่างๆได้ดับหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ความปวดทรมานศีรษะได้หายไปอย่างน่าประหลาดโรคร้ายได้หายขาดจึงออกจากสมาธิโรคมาลาเรียก็หายเป็นปลิดทิ้งจนถึงทุกวันนี้